โอเคเดี๋ยวเราไปลองไอ้มดเขียวกันครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับผมช่างปุ๋ยนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูการแปลงร่าง Yamaha DT 125 มิตรคันนี้นะครับนี่นะครับเป็นสภาพก่อนที่จะทำนะครับว่าของเดิมเป็นสีดำนะครับแล้วเราก็มาแปลงกายให้ใหม่จัดสภาพให้ใหม่เพื่อเป็นสีเขียวเหมือนในต้นคลิปที่ผมได้ทดลองขี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ทำการทำเครื่องยนต์ใหม่สีแล้วก็ทำทุกอย่างใหม่หมดนะครับเพื่อให้รถนั้นกลับมาใช้ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับแล้ว FC ท่านใดอยากสนับสนุนหรือช่วยเหลือก็ช่วยดูโฆษณาจนจบแล้วอย่าข้ามโฆษณาด้วยนะครับเพื่อที่เป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับขอบคุณครับ
องกลับมาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับรถก็ไม่มีคราบน้ำมันอะไรเยิ้มนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับสำหรับรถเดิมๆที่เราทำการบิวขึ้นมาใหม่นะครับโดยที่เสื้อสูบแล้วก็เครื่องยนต์เราไม่ได้โมดิฟายนะครับเราเน้นเดิมๆเปลี่ยนแค่คาบูแล้วก็ปรับจูนให้ใกล้เคียงสภาพเดิมเมื่อ30-40 ปีที่แล้วมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็โอเคนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ส่งรถหรือส่งอะไหล่มาให้ทำนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนงานชิ้นใดที่ส่งมาแล้วช้าหรือรถบางท่านยังไม่เสร็จก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเนื่องจากติดปัญหาบางประการหลายอย่างก็จะพยายามทยอยทำให้เสร็จไปเรื่อยๆนะครับพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับเนื่องจากว่ารถเก่านะครับบางอย่างนะครับมันทำลำบากนะครับการตัดจูนเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ทดลองทำแล้วให้มันดีที่สุดนะครับก่อนที่จะส่งมอบนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นภายหลังนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ